สวัสดีครับผมเดชเซเปียนและนี่คือ Call of Cthulhu พาร์ทที่ 7ในพาร์ทนี้นะครับเพียสนักสืบของเราก็จะเดินทางไปที่ร้านหนังสือเก่าของเดรคซึ่งเดรคเนี่ยเป็นเจ้าของมีดกริดที่ทางแซนเดอร์เนี่ยซื้อไปเก็บไว้ที่แกลเลอรี่แล้วก็จะไปดูว่าห้องหนังสือของเดรคเนี่ยมีเบาะแสอะไรเกี่ยวข้องกับคดีที่เรากำลังทำอยู่หรือเปล่าพาร์ทนี้เราจะเหมือนกับว่าอยู่ในห้องสมุดแล้วก็ต้องอ่านเอกสารเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อเป็นการเก็บข้อมูลแล้วก็แก้ปริศนาสำหรับเพื่อไปต่อในเบาะแสอื่นๆต่อไปโอเคครับก่อนที่เราจะไปผจญภัยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันเพื่อเป็นกำลังใจในการติดตามหาเบาะแสและค้นหาความจริงร่วมกันโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย ตอนนี้เรา Where's the bookseller? ร้านหนังสือของเดรคซึ่งเดรคเป็นเจ้าของมีดที่เราเก็บมาจากแกลเลอรี่เขาเป็นคนขายให้กับครอบครัวเจ้าของแกลเลอรี่นะครอบครัวของแซนเดอร์ An old diary. ไดอารี่เล่มเก่า The pastor declared himself to be a prophet นักเทศน์ได้เคลมตัวเองว่าเขาเป็น prophet นะ prophet ภาษาไทยตัวจะเรียกว่าอะไรผู้ที่ให้สารจากพระเจ้า He renounced God and worshipped a strange pagan entity with wondrous appearance เขาบูชาเทพเจ้าที่มีรูปร่างเหมือนกับสัตว์ประหลาด His wife tried to reason with her husband, but in vain. He was convinced that he must listen to this voice in his head because it holds the truth. เมียของเขาก็พยายามที่จะให้เขาเชื่อฟังในเหตุผลแต่เขากลับบอกกับเมียของเขาว่าเสียงของไอ้เจ้าปีศาจมันทำให้เขาเห็นสัจธรรมได้บอกความจริงทั้งหมดกับเขาโอเคก่อนนะ The Prophet ภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรผู้ส่งสารจากพระเจ้าเหรอ Pastor หรือคือนักเทศน์รูปกายวิภาคอีกแล้วเรารู้สึกไม่ดีเลยกับรูปกายวิภาคพวกนี้จะมีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกที่โรงพยาบาลไหม Handbook on Anatomy and Dissection as precise and illustrate with as much detail as the first one. This book focuses on healing, surgeries, specific malformations, and motor disorders. Motor disorders เกี่ยวกับโรคอะไร malformation ไม่เข้าใจศัพท์ทางการแพทย์เลยเจ้าของร้านหนังสืออยู่ไหนล่ะเนี่ยทำไมมีแต่รูปกายวิภาคเต็มไปหมดอย่าบอกนะว่าเขาเป็นสมาชิกของโรงพยาบาลจิตเวชนั่นหรือเขาจะเป็นคนวาดรูปกายวิภาคให้กับโรงพยาบาลจิตเวชเอาละเราเริ่มหลอนแล้ว Handbook on Anatomy and Dissection Book 1The least that can be said about this book is that its title is well convincing. The illustrations of human anatomy and dissection method presented are illustrated
in great detail. You have to have a strong heart or detachment proper to doctor to consult its pages. เขียนเป็นหนังสือเกี่ยวกับ anatomy ที่น่าจะใช้ถามกับหมอได้น่าจะเป็นหนังสือที่ใช้อ้างอิงและแค่ห้องนี้สิ What happened here? เกิดอะไรขึ้นที่ห้องนี้มีหนังสืออีกเล่มด้วย Dark Water History ประวัติศาสตร์ของเกาะ Dark Water แฮร์รี่แคมเบลไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็ไม่ใช่บรูซแคมเบล In 19th century, as the American whaling industry reached its peak in the rest of the world, whale gradually disappeared from the water surrounding Dark Water. ในช่วงศตวรรษที่ 19 เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการล่าปลาวาฬถึงจุดสูงสุดของโลกและแล้วพวกเหล่าปลาวาฬก็เริ่มหายไปจากน่านน้ำที่อยู่รอบๆกับเกาะ Dark Water. This phenomenon appeared even more mysterious because up till then the region was favorite refuge for cetaceans. มันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกมากมันไม่น่าจะเกิดขึ้น Cetacean นี่คืออะไร In 1847, after months of pursuit, Scylla returns to port with gigantic creature on board. Its crew assert that the sea monster had eaten all disappeared whales. ในปี 1847 หลายเดือนของการค้นหาของการตามล่าอะไรบางอย่างน่าจะตามล่าปลาวาฬเรือที่ชื่อซิลล่าก็ได้กลับมาที่ท่าพร้อมกับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่บนเรือคาดว่านั้นน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลที่กินปลาวาฬทั้งหมดไป After a night of ferocious combat, the survivors managed to drag the beast onto a whaling ship. หลังจากคืนการต่อสู้ของลูกเรือกับสัตว์ประหลาดนั้นในที่สุดผู้รอดชีวิตก็ได้นำพาเจ้าซากเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นลงเรือล่าปลาวาฬอีกครั้งอย่างนั้นเหรอถ้าเราแปลไม่ผิดนะรู้สึกสกิลการแปลสับเรื่องตอนนี้ย่ำแย่มากเรามาลองใช้เซนส์นักสืบในการสำรวจห้องนี้กันดีกว่า Let's start over. Where did they break in from? เรามาเริ่มจากหน้าประตู Blood. Seems like amateur work. นี่จะเป็นผลงานพวกมือสมัครเล่นต่อยกระจกเข้ามาแล้วก็มาเปิดลูกปิดอย่างนี้เดี๋ยวนะรอยเลือดสุดแค่ตรงนี้หลังจากห้องนี้มันน่าจะตรงไปที่เดี๋ยวก่อนมีกระดาษตกลงมา To whom does this footprint belong? รอยเท้านี่เป็นของใครเป็นของเดรกที่หนีคนที่เข้ามาทำร้ายหรือเปล่าหรือเป็นของเจ้าคนที่เข้ามาข้างในไม่น่าจะเป็นรอยเท้าของคนที่เข้ามาข้างในโดยความคิดของเราแล้วเดรกน่าจะหอบหนังสือเล่มที่สำคัญสักเล่มหนึ่งและทำกระดาษตกลงไปที่พื้นแล้วเขาก็เหยียบมันถ้าอย่างนั้นเขามาจากทางนี้สินะ This burglar seems to be rather clumsy. ไอ้เจ้าโจรนั้นน่าจะเป็นคนที่ซุ่มซ่ามมากถึงขั้นของตกแต่งเดรกวิ่งมาจากทางนี้เขาน่าจะมาจากห้องนี้หรือเปล่า
เรามีจุดสังเกตหลายจุดเลยทีเดียว What sort of thief leaves his tools at the crime scene? เป็นโจรที่โง่ขนาดไหนถึงทิ้งอุปกรณ์การงัดแงะไว้ที่นี่ What killed all these animals? นี่มันเศษซากหนูนี่หนูกับแมลงทั้งนั้นเลยอะไรเป็นตัวการที่ฆ่าแมลงกับหนูพวกนี้อย่าบอกนะว่าเป็นแก๊สที่โรงพยาบาลนั่น What happened that made the burglar flee before finishing his work? พวกโจรนั่นก็ไม่ได้เปิดตู้เซฟงั้นหรอทิ้งตู้เซฟแล้วก็สร้างสัตว์ไว้ก่อนที่จะหนีหายไปนี่มันอะไรเนี่ย What the? Charles Hawkins? เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นกับเราทำไมเราถึงมีเซนส์รับรู้ได้ว่าคนที่กระเด็นออกมานี่คือชาร์ลส์ ฮอว์กินส์สัญชาตญาณเซนส์ของเรานี่มาจากไหนกันนั่นไม่ใช่ชาร์ลส์ ฮอว์กินส์ใช่ไหมแต่นี่น่าจะเป็นซาร่าแน่นอน What sort of power did Sarah Hawkins' painting possess? เป็นพลังอะไรกันแน่ที่ซาร่า ฮอว์กินส์ได้รับไปเฮ้ย Sarah Hawkins helped hide something in the safe. ที่จริงแล้วเป็นซาร่า ฮอว์กินส์นั่นเองที่เอาอะไรบางอย่างมาซ่อนไว้ในเซฟนี่แต่เดี๋ยวก่อนนี่เกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่ทำไมเราถึงมีเซนส์รับรู้เรื่องพวกนี้ได้ Drake put in a great deal of effort to hide whatever is in here. Everything is linked to the Sarah Hawkins case. เรกเอาอะไรบางอย่างมาซ่อนไว้ที่ชั้นหนังสือซึ่งทุกอย่างน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของซาร่า ฮอว์กินส์ว่าแต่ความสามารถพิเศษของเรานี่มันมาจากไหนกันเนี่ยเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมาจากมีดเล่มนั้นก็เป็นไปได้ที่เราเก็บมาจากแกลเลอรี่ของแซนเดอร์เราเข้าห้องนี้ไม่ได้เอาละเราจะออกจากสมาธิก่อนละเรกเก็บอะไรไว้ Drake left instructions on how to find the combination of his safe. เรกได้ทิ้งกระดาษเอาไว้ที่พูดถึงเซฟเขาอยู่นั่นวิธีเปิดเซฟ The page seems to be hidden here. It is possible to read. เป็นไปได้ที่จะอ่านกระดาษใบนี้ If somebody finds these memories, there will be no doubt that I am in serious trouble. ถ้าใครก็แล้วแต่ที่ค้นพบกระดาษหรือโน้ตใบนี้แปลว่าผมกำลังอยู่ในปัญหา My last and only hope is that my body and bone are still in this plane of reality. ความหวังสุดท้ายของผมก็คืออย่างน้อยร่างกายแล้วก็กระดูกยังอยู่ในเครื่องบินแห่งความจริงต้องเรียกว่าพาหนะแห่งความจริง In order that they be recalled and burned เพื่อที่ได้เผาอีกนั่น The funerals must be given to my dear mother if she is still of this world เพื่อที่ได้เก็บอัฐิผมคืนให้กับคุณแม่ถ้าเกิดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ The following message is of capital important message หลังจากนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด Whoever read these lies and demonstrate acuity as sharp as mine can hope to gain access to my most precious possession. It lies within myself, and the clues to the combination are to be found in 3 calendars, each hidden where life and study combine in the Greek world. โอเคแสดงว่าเดรกน่าจะซ่อนสิ่งที่สำคัญที่สุดเอาไว้ในตู้เซฟแล้วก็
มันน่าจะมีทั้งหมด3อย่างเดียวกันนะแล้วก็มีของที่สำคัญทั้งหมดเนี่ย3ชิ้นซ่อนเอาไว้อยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับกรีกหรือของสะสมเกี่ยวกับกรีกนั่นเหรอ Combine the Greek world is cylinder is number even if as the celebrated author say other is the pleasure of reason but this other is the delight of the imagination ความมีระเบียบคือความสุขของเหตุผลแต่ความวิปลาสหรือโลภนั้นทำให้จินตนาการนั้นแจ่มแจ้ง Indeed, despite my preference for organized chaos, I must admit that reason usually prevails in the end. If by chance a person, or should I say a genius, was to match my intellect and find the combination of the set, I would ask that they deliver its content into safekeeping of my friend and colleagues, Professor Armitage of Miss Catholic University. The content of this safe is not only a vast digest of knowledge, but also a weapon that is far too dangerous for it to fall into wrong hands. I hope that you will be able to appreciate the danger that this represents and that you will act accordingly in any event. I will neither be there to guide you nor to suffer from your action. เอาล่ะแสดงว่าเราต้องหาชิ้นส่วนซึ่งน่าจะเป็นตัวเลขอยู่3จุดด้วยกันเพื่อที่ได้เปิดเซฟเอาสิ่งสำคัญที่สุดที่เดรกเก็บเอาไว้และนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่นำเอามาใช้ป้องกันตัวได้เป็นอาวุธกับสิ่งชั่วร้ายบางอย่างนั่นเป็นความคาดเดาของเราเอาล่ะเรามาลองค้นหาดูโอเคตอนนี้เรายังไม่รู้ตัวเลขถึง3ตัวเดี๋ยวก็เรามาทดลองอะไรดูหน่อยแล้วกันโอเคเราต้องหาหนังสือหรือไม่ก็อะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับกรีกเกะนี่มีอะไรไหม Is everyone on this island taking sleeping pills? ที่ทุกคนบนเกาะพกยาสลบนี้กันหมดเลยเหรอเนี่ยไม่ใช่ยาสลบสิยานอนหลับ What link did he find between Charles Hawkins and an old amulet? มีอะไรเกี่ยวข้องกับชาวสองกินแล้วก็เครื่องรางอันนี้บ้าง This key that bears the elder sign is the only one able to protect your psyche. It is the form of cylindrical mandolin hanging at the end of a heavy ship. Hundreds of years ago, the star and the branch whose purpose is to push back the force of the great old ones were engraved at its center. Everything pointed to it being Charles Hawkins that tore it from its last owner, an Egyptian antique dealer, and press cutting that venture. The men, the date of the robbery coincided with the last of Hawkins' trip off to Cairo. It remains to be seen whether he knows of the true purpose of the artifact. Try to find it.
มันน่าจะมีอายุมากกว่าหลายร้อยปีแล้วก็สิ่งนี้น่าจะมีจุดประสงค์ในการผลักให้พลังของ The Great O1 ซึ่งไม่รู้ว่าคือตัวอะไรตัวใครหรือน่าจะเป็นพระเจ้าในศาสนาอย่างหนึ่งได้กลับไปในที่ที่มันมาแล้วมันก็น่าจะมาจากกรุงไคโรประเทศอียิปต์นั่นก็เกี่ยวกับเรื่องของอียิปต์และเรื่องของกรีกล่ะเอาล่ะมีจุดให้สำรวจเต็มไปหมดเลยและคงจะต้องสำรวจทีละจุดทั้งหมด Arkham editions. Never heard of him. อโซทอสและอาร์เธอร์เรื่องราวของอโซทอสแล้วก็สิ่งเสียของคนอื่นๆอโซทอสคือตัวอะไรคืออะไร Collections of poems by Edward Pickman thereby also known as Nightmare Relic. This collection of poems was sensationally received when first published in 1908. Thereby was only 18 years old. Thereby แต่งหนังสือเดี๋ยวก่อนนะ Derby แต่งหนังสือเล่มนี้ตอนอายุ18 This volume is part of Arkham Anthology, a luxurious collection of treatises and works on esotericism and supernatural เป็นหนังสือเกี่ยวกับรหัสยานลับแล้วก็เรื่องเหนือธรรมชาติเป็นคอลเลกชันที่อยู่ในเรื่องเหนือธรรมชาติเขียนโดยนักเขียนผู้ประพันธ์อายุ18ครับ How many volumes are there in this collection? Isis คือเทพเจ้าของอียิปต์ไม่ใช่เหรอ A book of esoteric philosophy and a key text in Nadam's Blavatsky Theosophical Movement written by Helena Petrovna Blavatsky น่าจะเป็นนักเขียนรัสเซียชื่อรัสเซียอ่านยากเลย This volume is part of Arkham Anthology, a luxurious collection of treatises and work on esotericism and the supernatural น่าจะเป็นหนังสือในคอลเลกชันเดียวกันกับเล่มก่อนหน้านี้เกี่ยวข้องกับรหัสยานลึกลับแล้วก็สิ่งไม่ธรรมชาติ Another volume by Arkham editions. Key of Solomon กุญแจของปีศาจโซโลมอน Book of Spell purposely written by the legendary King Solomon. It contains various ritual invocation and ritual of curse เกี่ยวข้องกับบทสวดแล้วก็พิธีกรรมแล้วก็การสาปแช่งคำสาปนั่นเอง Reedition by Claudia D. Whitus based on L.W. D. Robin's original. This volume is part of Arkham Anthology, a luxurious collection of treatises and work on esotericism and supernatural. อยู่ในคอลเลกชันเดียวกันเกี่ยวข้องกับพวกเทพเทวดารหัสยานลึกลับแล้วก็ Arkham editions. Never heard of him. Opera in Apex. Published in 1768, it said that the opera was performed only once, resulting in an audience riot that left several dead missing. นี่มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับบทละครโอเปร่าซึ่งมีโอกาสเล่นได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในปี 1768 แล้วก็ระหว่างการเล่นก็เกิดการประท้วงของผู้ชมทำให้มีคนหายแล้วก็คนตายหนังสือบ้าอะไรกันเนี่ยและแน่นอนล่ะว่าหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันเดียวกันกับเล่มก่อนหน้านั้น How many volumes are there in this collection? Another volume by Arkham editions. Prophecy คำพยากรณ์ written by Nostradamus เลยเหรอเขียนโดย Nostradamus แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันก่อนหน้านั้นมีแต่หนังสือน่าสนใจทั้งนั้นเลย
คงจะมีเวลาอ่าน Arkham editions. Never heard of him. Arkham Edition มีแต่หนังสือแปลกๆที่ดูเหมือนกับเป็นหนังสือระดับโลกแต่ก็เป็นหนังสือลับที่มีปรากฏแค่ที่นี่ This collection of text difference belief was written by legendary philosopher. It includes translation of Emerald Tablet, a popular text among 16th century alchemists. หนังสือเล่มนี้เขียนโดยเฮอร์เมสนั่นเหรอบ้านะแล้วก็ยังรวมถึงแท็บเล็ตมรกตของเฮอร์เมสในนี้ด้วยจากคอลเลคชันเดียวกัน How many volumes are there in this collection? Aurelinda Ancient Frisian The text claimed that in distant past Europe and other countries were controlled by mother of these people. Moreover, than our alphabet is derived from the Pharisee language. จะเป็นไปได้ยังไงว่าภาษาอังกฤษมาจากพวกฟาริเซียนแต่เดี๋ยวก่อนนะถ้ากรีกก็ต้องเป็นเฮอร์เมส Another volume by Arkham editions. Thing that should not be. Collection of essay on American folklore หนังสือของชาวอเมริกันที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของตำนานพื้นบ้าน Urban Legend written by Albert Smith Professor of Miss Catholic University ศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยชิคาโกเดี๋ยวก่อนเล่มที่เขียนโดย Hermes Arkham editions. โอเค Hermes Never heard of him. เพราะฉะนั้นโอเคตัวเลขน่าจะเป็นตัวเลข16ศตวรรษที่16น่าจะเป็นตัวแรกที่เราจะมาใช้กับตู้เซฟซึ่งอาจจะแปลได้ว่าเป็นเลขหนึ่งนอกจากนี้มีอะไรที่มันเป็นกรีกอีกบ้างมันต้องมีอีกสิ Dark Water History และนี้เราดูไปเอกสารมีจุดนี้ Freud's The Interpretation of Dreams. It's the work that laid the foundations of psychoanalysis at the beginning of this century. หนังสือของซิกมุนด์ ฟรอยด์เกี่ยวกับเรื่องของการตีความของความฝันกัน This practical work written by Sigmund Freud, a psychologist, describes the techniques of analytical interpretation of dreams. The analysis must follow several rules, especially depth of free association, a principle announced by Freud at the end of 19th century. It treats dream as a way of revealing Burry's desire. หนังสือเกี่ยวกับการตีความของความฝันน่าจะเป็นวิธีการที่จะทำให้เราเปิดเผยความต้องการลึกๆภายใน I cannot believe that this theory is applicable to my nightmare ฉันไม่เชื่อว่าทฤษฎีนี้มันจะสามารถใช้ได้ในการตีความในฝันร้ายของตัวฉันซิกมุนด์ ฟรอยด์เป็นคนเยอรมันเชื้อสายยิวไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับกรีกมีหนังสือเล่มไหนเกี่ยวกับกรีกบ้างนอกจากเล่มเฮอร์เมสเล่มฉะนั้นตอนนี้เราก็รู้เพียงแค่เลข16แล้วเราจะเปิดเซฟได้ยังไงต้องมีหนังสือเล่มไหนบ้างที่เราพลาดไม่ได้สำรวจดูต้องมีอยู่บ้างสิตอนนี้เรามีเพียงแค่เลข16เท่านั้นในวงเราเอาล่ะขอดับเบิลเช็คดูกันทีนึงก็แล้วกัน How many volumes are there in this collection? อาสโทษไม่ใช่กรีกไม่รู้เป็นตำนานอะไรอาจจะเป็นตำนานของเลิฟคราฟต์เอง Another volume by Arkham editions. ไอซิสเองก็เป็นเทพของอียิปต์ไม่ใช่กรีก Arkham editions. โซโลมอน Never heard of him. เป็นเรื่องของไบเบิลเป็นเรื่องของชาวยิวของศาสนายูดายไม่น่าจะเกี่ยวข้องเรื่องนี้หรอก
ยังเยอะ How many volumes are there in this collection? เมสซาก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับกรีก1768เล่มนี้ Another volume by Arkham Editions. ดูสิคำพยากรณ์ไม่มีตัวเลขด้วยเดี๋ยวก่อน Arkham Editions. ขอพอ Never heard of him. หนังสือของเฮอร์เมสศตวรรษที่16นี่จะเป็นเพียงสคริปต์เล่มเดียว How many volumes are there in this collection? ออเรียลินดาและเล่มสุด Another volume by Arkham Editions. Think that should be เขียนลักษณะหรือยังมีอีกบางเล่มในซอยที่เธอยังไม่ได้เห็นไบโอโลจีมิโทโลจีแล้วนี่ล่ะ Cylinders that Drake tried to hide. I should perhaps listen to them. ไบโอโลจีมิโทโลจีควรจะอยู่มิโทโลจี Theory of medicine even a few years back it's possible for a single practitioner to know all the medical knowledge of his time. This book, which concludes the series, shows that this is now virtually impossible. About 10 renowned doctors took part in putting together this collection. เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีทางการแพทย์ข้อมูลทางการแพทย์ในยุคสมัยหนึ่งซึ่งรวมเอาศาสตร์การแพทย์เอาไว้ทั้งหมดโดยแพทย์หลายคนมาได้คะแนนชีววิทยาจุดนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของตำราหนังสือกรีกน่าจะอยู่ในเรื่องราวของตำราตอนนี้เรามีเพียงแค่เลข16ถึงศตวรรษที่16เท่านั้นจากหนังสือของเฮอร์เมสเราต้องพลาดอะไรไปบางอย่างแน่ๆจะมีหนังสือที่เรายังไม่ได้หยิบขึ้นมาดูแถวนี้ไหมแต่จะว่าไปแล้วก็มีหนังสือเต็มไปหมดในที่นี่แต่นะนี่มันเป็นถ้วยศิลปะแบบกรีกใช่ไหม A kind of chalice. This goblet seems to be very ancient. It seems to be more of gold, decorated with with precious stones. Do the ruby and sapphire make up a specific motif? เป็นถ้วยทองที่มีมรกตแล้วก็ทับทิมประกอบไว้อยู่ไม่มีตัวเลข A kind of chalice. ไม่มีตัวเลขอะไรในนั้นบอกก่อนหน้านี่ควันอะไรเนี่ยโอเคนี่มันคืออะไรเนี่ยซิลินเดอร์1 2 3เราเก็บมาหมดแล้วขาดอีกอันนึงนั่นเหรอเราเก็บมาหมดแล้วนี่ And these red rocks, like precious stones, lie fixed, set in divine gold. To be the guardian of the Grail does not protect me from its attractions, Henry. And I do confess it. I am willing to pay to know its secrets. ขอฟังอีกรอบ And these red rocks, like precious stones, lie fixed, set in divine gold. To be the guardian of the Grail does not protect me from its attractions, Henry. And I do confess it. I am willing to pay to know its secrets. เดรกบอกว่าเขายอมที่จะจ่ายเพื่อที่จะรู้ความลับเกี่ยวกับเรื่องนี้ในการที่จะเป็นผู้คุ้มครองถ้วยศักดิ์สิทธิ์ถ้วยทองศักดิ์สิทธิ์แสดงว่าต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับถ้วยเมื่อกี้ที่เราสำรวจแน่ I finally understood that we were only pieces on the chessboard of the gods. Let those of us who are still standing protect our White Queen from their dark soldiers. I see our number dwindling.
and my will strengthens as my apprehension grows. We shall refuse to be the playthings of destiny. เราก็ได้เรียนรู้ว่าเราเป็นเพียงแค่หมาตัวหนึ่งเท่านั้นสำหรับพระเจ้าและนอกเหนือจากนั้นแมสเสจก็ไม่ได้มีอะไรที่ลองฟังดูอีกทีนึงก็แล้วกัน I finally understood that we were only pieces on the chessboard of the gods. Let those of us who are still standing protect our white queen from their dark soldiers. I see our number dwindling, and my will strengthens as my apprehension grows. We shall refuse to be the playthings of destiny. เราควรต่อต้านจากการเป็นเบี้ยล่างของโชคชะตา Dear friend, I thank you again for the anthology of the works of Arkham editions that you sent me. Volume 9, Azathoth and Other Horrors, seemed particularly relevant to my research. I never tire of browsing through them. หนังสืออัสโทษที่เราเห็นใน Dear ชั้นวาง friend, I thank you again for the anthology of the works of Arkham editions that you sent me. Volume 9, Azathoth and Other Horrors, seemed particularly relevant to my research. I never tire of browsing through them. อัสโทษนี่น่าจะเป็นตำนานเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้ The Queen has little protection. ราชินีได้รับการคุ้มกันจากพวกมังสีดำจริงๆเด็กกำลังจะสื่อถึงอะไรกันแน่อัสโทษเล่ม 9 ของซิกิและเฮอร์เมสอัสโทษที่ 16 169 แต่เดี๋ยวก่อนมันต้องเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับกระดานหลังนี้แล้วถ้วยทองคำนั่นล่ะปริศนาทุกอย่างน่าจะสิ้นสุดที่นี่เราน่าจะต้องขายปริศนาที่เหลือจากตรงนี้และนี่แหละน้ำมันไฟสารตะเกียงลิงควิสติกเกี่ยวด้านภาษาเอาล่ะเราจะลองกลับไปที่เซฟอีกทีหนึ่งสักรอบหนึ่งก่อนไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเลย169ไม่เกิดอะไรขึ้น916ล่ะ916ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นไอเดียเนี่ยแสดงว่าน่าจะเกี่ยวกับข้องกับถ้วยทองคำนั้นหนังสืออัสโทษเป็นเล่ม 9 So these are the volumes that Drake was talking about in his... What did Drake say about this collection? ดอบี้อายุ 18 อัสโทษเป็นเล่มที่ 9 918หรือว่า110นี่คือเลข 9ลอง918ดูก็แล้วกัน189ก็ยังเปิดไม่ได้ต้องหาทางเปิดตู้เซฟนี่ให้ได้แต่ว่านั้นมีแสงสว่างส่องมาตรงนั้นหรือว่าฉันวางหนังสือตรงนี้
กระดูกคนงั้นเหรอตัวนี้มีตะเกียงแสดงว่าน่าจะมีจุดสนใจอยู่ตรงนั้นแถวนี้มีอะไรน่าสนใจล่ะเราอาจจะสำรวจดูไปหมดแล้วโซนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร The chalice of knowledge. ถ้วยนี้ก็พลิกซ้ายพลิกขวาแล้วเสียดายที่เราเลื่อนดูมันข้างใต้ไม่ได้ถ้วยนี้กำลังบอกอะไรหรอไม่มีอะไรเลยงั้น The queen has little protection. ควีนถูกคุกคามโดยมีที่เหลือ1 2 3 4 7 8 9 10 11 12แล้วก็นี่หมากขาวที่เหลืออยู่3 39 38ต้องลองดูน่าจะเป็นเลข3ที่เราเหลืออยู่ไม่ใช่จะขายเซฟนี่ได้ยังไงออกเชมี่ที่แบบแกก็ไม่สามารถใช้ได้ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับหนังสือแถวๆนี้ Drake talked about a particular volume. เด็กพูดถึงหนังสือแต่ละเล่มมันสะท้อนเป็นก้าวแล้วก็ที่กลับไปฟังเด็กสักรอบหนึ่งน่าจะรู้เรื่องของตัวเลขหนังสือเล่ม4อีกรอบหนึ่ง And these red drops, like precious stones, lie fixed, set in divine gold. To be the guardian of the Grail does not protect me from its attractions, Henry. And I do confess it. I am willing to pay to know its secrets. I finally understood that we were only pieces on the chessboard of the gods. Let those of us who are still standing protect our White Queen from their dark soldiers. I see our number dwindling, and my will strengthens as my apprehension grows. We shall refuse to be the playthings of destiny. เรามีหมากขาวอยู่บนกระดาน3 ตัวน่าจะเป็นเลข3 Dear friend, I thank you again for the anthology of the works of Arkham editions that you sent me. Volume 9, Azathoth and Other Horrors, seemed particularly relevant to my research. I never tire of browsing through them. เพราะฉะนั้นซิลินเดอร์3น่าจะเป็นหนังสือสะท้อนเล่ม9นี่จะต้องเป็นเลข3แน่ๆเพราะว่ามีหมากสีขาวอยู่2 ตัวแต่มันเป็นเลข And these red drops, like precious stones, lie fixed, set in divine gold. To be the guardian of the Grail does not protect me from its attractions, Henry. ต้องนับจำ And นวน I do confess it. I am willing to pay to know its secrets. The chalice of knowledge. ต้องนับจำนวนของทัพทิมไม่ใช่ทัพทิมสิใช่แล้วทัพทิมสีแดงมันมีกี่เม็ด2 3 4 5น่าจะมี5 เม็ดใช่ไหมโอเคอีกรอบหนึ่ง1 2 3
4 เม็ดอย่างนั้นนะโอเคครูถ้วยอยู่ตรงนี้2 มานับไปที1 2 3 4 5โอเคมีทั้งหมด5 เม็ดเพราะฉะนั้นอันแรกก็จะต้องเป็น5 มาก 3 แล้วก็หนังสืออัศทศเล่ม 9 539 ต้องใช้แน่ๆ9ใช่จริงด้วย